นิทานเรื่องหมู่บ้านใต้รากไม้ณโคนต้นไม้ยักษ์ที่แผ่กิ่งก้านสาขา มีหมู่บ้านเล็กๆซ่อนตัวอยู่ใต้รากไม้ขนาดมหึมา ผู้คนที่นี่ตัวเล็กเท่าเมล็ดถั่ว แต่หัวใจของพวกเขาใหญ่ยิ่งกว่าต้นไม้เสียอีก น้อยหน่าเด็กหญิงผมหยิกสีน้ำตาลวัย10 ขวบกำลังปีนป่ายอยู่บนรากไม้ที่ทอดยาวเหมือนสะพาน เธอชอบสำรวจทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้านแม้ว่าคุณยายจะบ่นว่าอันตรายก็ตาม น้อยหน่าเอ้ยลงมาได้แล้วฝนกำลังจะตกเจ้าต้องมาช่วยยายเก็บเห็ดน้ำค้างก่อนที่มันจะเปียกนะ น้อยหน่ากรอกตาไปมาแต่ก็รีบปีนลงมาอย่างรวดเร็วเธอวิ่งฉิวไปที่สวนเห็ดหลังบ้านพลางมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดครึ้มขณะที่กำลังเก็บเห็ดอยู่นั้นน้อยหน่าก็ได้ยินเสียงกระซิบจากพุ่มไม้ข้างๆน้อยหน่ามานี่เร็วเธอเหลือบไปเห็นจิ๋วเพื่อนสีตัวกระเปียกกำลังโบกมือเรียกมีอะไรเหรอฉันเจอทางลับมันจะนำไปสู่โพรงใต้ดินที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยน้อยหน่าดวงตาเป็นประกายแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าฝนกำลังจะตกต้องรีบเก็บเห็ดให้กับยายก่อนทันใดนั้นเสียงฟ้าก็ร้องดังสนั่นตามด้วยสายฝนที่เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ปราณีทั่วทั้งหมู่บ้านเกิดความโกลาหลวุ่นวายชาวบ้านต่างก็วิ่งวุ่นเก็บข้าวของบ้างก็รีบอุ้มลูกจูงหลานขึ้นที่สูงน้ำก็เริ่มท่วมบ้านหลังเล็กๆอย่างรวดเร็วน้อยหน่าวิ่งฝ่าสายฝนกลับบ้านของเธอเห็นคุณยายกำลังยืนตะโกนเรียกชื่อเธออยู่ที่หน้าบ้านยายหนูอยู่นี่เร็วเข้าเราต้องขึ้นไปบนกิ่งไม้นะน้อยหน่าเอ้ยจากนั้นทั้งสองก็ปีนขึ้นบันไดเชือกที่ทอดลงมาจากกิ่งไม้เบื้องบนซึ่งเป็นที่หลบภัยฉุกเฉินของหมู่บ้านน้อยหน่ามองลงไปเบื้องล่างเห็นบ้านเรือนและสวนผักที่เคยคุ้นเคยค่อยๆจมหายไปใต้ผิวน้ำเมื่อขึ้นมาถึงที่ปลอดภัยเธอก็เห็นชาวบ้านคนอื่นๆกำลังรวมตัวกันใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและกังวลพี่น้องทุกคนเราต้องอดทนฝนคงจะตกอีกไม่นานนักผู้ใหญ่บ้านเอ่ยขึ้นแต่แล้วสายฟ้าก็ฟาดลงมาที่ยอดไม้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวทำให้ทุกคนต้องสะดุ้งน้อยหน่ากอดคุณยายไว้แน่นเธอรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝนธรรมดาและหมู่บ้านของเธอกำลังจะตกอยู่ในอันตรายครั้งใหญ่สายฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุดชาวบ้านจิ๋วต่างเบียดเสียดอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่ความหวาดกลัวเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วเมื่อระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆจนเกือบถึงที่พักชั่วคราวน้อยหน่ามองลงไปยังหมู่บ้านที่จมอยู่ใต้น้ำหัวใจของเธอหนักอึ้งเธอหันไปกระซิบกับจิ๋วว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วจิ๋วฉันมีแผนหืมแผนอะไรเหรอน้อยหน่าอธิบายแผนการขอความช่วยเหลือจากราชินีผึ้งบนยอดไม้ดวงตาของจิ๋วเบิกกว้างด้วยความตื่นเต้นปนความกลัวทั้งสองแอบย่องจากกลุ่มมุ่งหน้าไปยังลำต้นของต้นไม้ยักษ์การปีนป่ายลำต้นอันขรุขระไม่ใช่เรื่องง่ายโดยเฉพาะในยามที่ฝนตกหนักและลมก็พัดแรงระหว่างทางพวกเขาก็ได้ยินเสียงตะโกนจากเบื้องล่างน้อยนาจิ๋วพวกเจ้าอยู่ไหนเร็วเข้าเราต้องรีบก่อนที่พวกเขาจะตามมาทันน้อยหน่ากระซิบเพื่อนพวกเขาปีนต่อไปผ่านอุปสรรคนานับประการจนกระทั่งได้ยินเสียงตะโกนอีกครั้งจากด้านล่างน้อยนารอด้วย
เธอเหลือบมองลงไปเห็นกลุ่มเด็กๆจากหมู่บ้านกำลังปีนตามมานำโดยแสนหัวโจกประจำหมู่บ้านเมื่อกลุ่มเพื่อนตามมาทันเธอก็อธิบายแผนการทั้งหมดให้เพื่อนฟังแสนรู้สึกกังวลว่าแต่ราชินีผึ้งอันตรายนะถ้าเราทำให้เธอโกรธล่ะเราไม่มีทางเลือกแล้วถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างหมู่บ้านของเราก็จะจมไปกับสายน้ำตลอดกาลท่ามกลางสายฝนที่ยังคงตกกระหน่ำเด็กน้อยกลุ่มนี้ร่วมแรงร่วมใจกันมุ่งหน้าสู่ยอดไม้ด้วยความหวังว่าจะได้พบกับราชินีผึ้งผู้ทรงพลังและจะได้ขอความช่วยเหลือเพื่อกอบกู้บ้านเกิดของพวกเขาแต่สิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าไม่มีใครรู้ว่าเป็นความหวังหรือหายนะกันแน่แสงฟ้าแลบเป็นระยะส่องให้เห็นกลุ่มเด็กน้อยที่กำลังปีนไต่ลำต้นอันมหึมาสายฝนที่กระหน่ำลงมาทำให้เปลือกไม้ลื่นแต่ด้วยความมุ่งมั่นและไหวพริบพวกเขาก็สามารถเกาะกิ่งและรากที่งอกออกมาตามลำต้นไว้ได้น้อยหน่านำหน้าสายตาจับจ้องไปยังเส้นทางเบื้องหน้าเธอรู้ดีว่าอันตรายรออยู่รอบด้านแต่ภาพของหมู่บ้านที่จมน้ำทำให้เธอต้องก้าวต่อไปตามมาติดๆก็คือจิ๋วแสนและเด็กคนอื่นๆอีก4 คนแต่ละคนพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อไม่ให้ตกลงไปทันใดนั้นเสียงหึ่งๆก็ดังขึ้นตามมาด้วยแสงสีเขียววาบที่พุ่งตรงมาทางพวกเขาน้อยหนาตะโกนเตือนเพื่อนๆให้หลบทุกคนรีบแนบลำตัวกับต้นไม้ใหญ่เห็นเงาดำทะเมินบินผ่านไปนั่นมันตัวอะไรอะน้อยหนาไม่ตอบเธอจ้องมองไปทางทิศทางที่แสงสีเขียววาบหายไปและเห็นรูปร่างของแมลงยักษ์ที่มีปีกเรืองแสงกำลังบินวนอยู่ไม่ไกลกลุ่มเด็กๆพยายามเคลื่อนตัวอย่างเงียบเชียบแต่แล้วแสนก็พลาดท่าเหยียบกิ่งไม้แห้งจนหักเสียงดังกรอบทำให้แมลงยักษ์หันขวับมาทางพวกเขาทันทีดวงตาเรืองแสงของมันจ้องมองมาที่กลุ่มเด็กๆก่อนที่มันจะพุ่งตัวเข้ามาอย่างรวดเร็วน้อยนาคิดได้อย่างรวดเร็วเธอก็หยิบเศษไม้ใบไม้และกิ่งไม้เล็กๆที่ติดตัวมาโยนใส่แมลงยักษ์พร้อมกับตะโกนให้ทุกคนนำสิ่งของโยนใส่มันเด็กๆก็ทำตามสร้างม่านของเศษไม้และใบไม้ขึ้นมาทำให้แมลงยักษ์สับสนและบินพลาดเป้ามันชนเข้ากับลำต้นอย่างแรงจนร่วงลงไปทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่น้อยหนารู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นอันตรายยังรออยู่เบื้องหน้าอีกมากพวกเขาปีนต่อไปผ่านกิ่งก้านที่พันกันยุ่งเหยิงบางครั้งก็ต้องหลบหลีกรังของแมลงประหลาดหรือเถาวัลย์ที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวงและความกล้าหาญเมื่อมาถึงจุดพักเล็กๆบนกิ่งไม้ใหญ่น้อยหนาก็หยุดพักเพื่อสำรวจเส้นทางข้างหน้าเธอรู้สึกได้ถึงสายตาของเพื่อนๆที่จ้องมองมาอย่างหวังพึ่งภาระอันหนักอึ้งทำให้เธอรู้สึกกดดันแต่ก็ไม่อาจถอยหลังกลับได้เราต้องไปต่อรังของราชินีผึ้งต้องอยู่แถวนี้แน่ๆขณะที่กำลังจะออกเดินทางต่อเสียงครางต่ำๆก็ดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆทุกคนชะงักหันไปมองด้วยความหวาดกลัวไม่รู้ว่าจะเจออันตรายอะไรอีกน้อยหน่าสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะค่อยๆขยับเข้าไปดูเธอแหวกใบไม้ออกและสิ่งที่เห็นทำให้เธอต้องประหลาดใจภายในนั้นเธอเห็นผีเสื้อสีสันสดใสปีกของมันฉีกขาดชุ่มไปด้วยน้ำฝนมันส่งเสียงร้องครางเบาๆด้วยความเจ็บปวดเด็กๆมองหน้ากันด้วยความสงสารเราต้องช่วยมันนะ
น้อยหนากระซิบก่อนจะค่อยๆเข้าไปใกล้ผีเสื้อด้วยความระมัดระวังพวกเขาช่วยกันประคองผีเสื้อออกมาจากพุ่มไม้จิ๋วใช้ใบไม้กว้างมาพันแผลที่ปีกในขณะที่แสนก็หาอาหารมาให้มันผีเสื้อกินอาหารอย่างหิวโหยก่อนจะส่งเสียงร้องแผ่วเบาคล้ายกำลังขอบคุณขณะที่กำลังดูแลผีเสื้อท้องฟ้าก็สว่างวาบด้วยสายฟ้าตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องดังสนั่นลมพายุพัดแรงขึ้นทันทีพัดพาใบไม้และกิ่งไม้ปลิวว่อนพายุกำลังมาแล้วเราต้องหาที่หลบก่อนน้อยหน่าตะโกนบอกเพื่อนๆเด็กๆมองหาที่กำบังอย่างร้อนรนในขณะนั้นก็พบโพรงไม้เล็กๆที่อยู่ไม่ไกลนักพวกเขารีบพาผีเสื้อเข้าไปหลบแต่โพรงไม้นั้นแคบเกินกว่าจะรองรับทุกคนได้น้อยหน่าตัดสินใจอยู่ข้างนอกเพื่อเฝ้าระวังเธอเกาะกิ่งไม้แน่นพยายามต้านทานแรงลมที่พัดกระหน่ำสายฝนเย็นเฉียบกระทบใบหน้าของเธอทำให้การมองเห็นแทบเป็นไปไม่ได้ท่ามกลางความมืดมิดน้อยหน่าเห็นแสงสีเขียววาบอีกครั้งคราวนี้ไม่ใช่แมลงยักษ์ตัวเดียวแต่เป็นฝูงใหญ่ที่บินว่อนอยู่ในพายุพวกมันดูเหมือนกำลังจะหาเหยื่อน้อยหน่ากลั้นหายใจพยายามไม่ให้ตัวเองขยับเธอหวังว่าฝูงแมลงจะบินผ่านไปแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงจามดังออกมาจากโพรงไม้ฝูงแมลงหันขวับมาทางพวกเขาทันทีน้อยหน่ารู้ว่าไม่มีเวลาให้ลังเลอีกต่อไปเธอตะโกนบอกเพื่อนๆให้ออกจากโพรงไม้และเริ่มปีนขึ้นไปที่สูงโดยเร็วเด็กๆพยายามปีนตามน้อยหน่าในขณะที่ฝูงแมลงก็ไล่ตามมาติดๆผีเสื้อที่พวกเขาช่วยไว้พยายามบินขึ้นแม้ปีกจะยังไม่แข็งแรงนักมันบินวนรอบๆเด็กๆราวกับพยายามปกป้องพวกเขาการไต่ขึ้นท่ามกลางพายุฝนและฝูงแมลงที่ไล่ล่าเป็นเรื่องที่ยากลำบากหลายครั้งที่พวกเขาเกือบพลัดตกลงมาแต่ด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันทุกคนก็สามารถไต่ขึ้นไปได้เมื่อปีนมาถึงกิ่งไม้ใหญ่อีกกิ่งหนึ่งพวกเขาก็พบกับเถาวัลย์หนามแหลมที่พันกันยุ่งเหยิงอีกขวางทางไปสู่ยอดไม้น้อยหน่ารู้ว่าพวกเขาต้องฝ่าเถาวัลย์นี้ไปให้ได้ไม่เช่นนั้นฝูงแมลงจะตามมาทันทุกคนระวังหนามนะน้อยหน่าเตือนเพื่อนๆก่อนจะเริ่มแหวกเถาวัลย์อย่างระมัดระวังขณะที่กำลังฝ่าเถาวัลย์จู่ๆแสนก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดหนามแหลมคมเกี่ยวเข้าที่แขนของเขาเลือดไหลซิบน้อยหน่ารีบเข้าไปช่วยแต่แล้วเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างที่แปลกไปเถาวัลย์นั้นเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิตพวกมันพันรอบกายรอบแขนรอบขาของแสนและกำลังดึงเขาเข้าไปช่วยด้วยแสงร้องลั่นพยายามดิ้นรนหลุดจากเถาวัลย์น้อยหน่าและเพื่อนๆพยายามช่วยดึงแสนออกมาแต่เถาวัลย์ก็แข็งแรงเกินคาดในขณะเดียวกันเสียงหึ่งๆของแมลงก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆสถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวังแต่แล้วผีเสื้อที่พวกเขาช่วยไว้ก็บินเข้ามามันโปรยฝุ่นสีทองลงบนเถาวัลย์ทำให้พวกมันเริ่มคลายตัวออกน้อยหน่าฉวยโอกาสนี้ดึงแสนออกมาก่อนที่ทุกคนจะรีบปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็วทิ้งเถาวัลย์อันตรายและฝูงแมลงไว้เบื้องหลังเมื่อปีนมาถึงจุดที่ปลอดภัยทุกคนทรุดตัวลงหอบหายใจน้อยหน่ามองไปยังยอดไม้ที่อยู่ไม่ไกลนักเธอรู้ว่าพวกเขาใกล้จะถึงจุดหมายแล้วแต่อุปสรรคที่รออยู่เบื้องหน้าอาจเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่พวกเขาต้องเผชิญแสงสลัวของรุ่งอรุณเริ่มทอประกายผ่านเมฆฝนที่เริ่มจางหายน้อยหน่าและเพื่อนๆปีนมาถึงยอดสุดของต้นไม้ยักษ์ตรงหน้าพวกเขาคือรังผึ้งขนาดมหึมาสร้างจากขี้ผึ้งสีทองอารามส่องประกายระยิบระยับในแสงแรกของวันนั่นไงล่ะรังของราชินีผึ้งน้อยหน่ากระซิบกับเพื่อนๆ
พลางสำรวจโดยรอบอย่างระแวดระวังผึ้งงานขนาดใหญ่กว่าปกติหลายเท่าบินวนเวียนรอบรังคอยเฝ้าระวังภัยอันตรายน้อยหน่ารู้ดีว่าการเข้าไปในรังโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตทันใดนั้นผีเสื้อที่พวกเขาช่วยเหลือก็บินมาเกาะบนไหล่ของน้อยนามันส่งเสียงหวีดแหววก่อนจะโปรยฝุ่นสีทองลงบนตัวเด็กๆทุกคนฉันว่ามันกำลังช่วยเรานะบางทีฝุ่นนี่อาจจะทำให้ผึ้งไม่โจมตีเราก็ได้น้อยนาพูดกับเพื่อนๆก่อนจะนำทางทุกคนเดินเข้าไปใกล้ปากทางเข้ารังผึ้งงานหลายตัวบินเฉียดใกล้แต่ไม่ได้แสดงท่าทีคุกคามเมื่อเข้าไปในรังพวกเขาพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยรังผึ้งหกเหลี่ยมเรียงรายสวยงามกลิ่นหอมหวานของน้ำผึ้งลอยตลบอบอวนไปทั่วตรงกลางโถงมีบัลลังก์ทองคำขนาดใหญ่และบนนั้นคือราชินีผึ้งผู้สง่างามราชินีผึ้งมองมาที่กลุ่มเด็กด้วยสายตาที่ดุดันใครบังอาจบุกรุกอาณาจักรของเราพวกข้าเองข้าชื่อน้อยนาพวกเรามาจากหมู่บ้านใต้รากไม้พวกเราต้องการขอความช่วยเหลือจากท่านราชินีเหตุใดพวกเจ้าคิดว่าเราจะช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตตัวจิ๋วเช่นพวกเจ้าฮะน้อยนาจึงเล่าถึงน้ำท่วมที่กำลังคุกคามหมู่บ้านและอธิบายว่าพวกเขาต้องการความช่วยเหลือในการสร้างเขื่อนป้องกันน้ำราชินีผึ้งฟังอย่างเงียบๆก่อนจะพูดขึ้นว่าน่าสนใจไม่น้อยแต่เราไม่เห็นประโยชน์ที่จะช่วยพวกเจ้านะท่านราชินีถ้าน้ำท่วมไม่หยุดมันก็จะขึ้นมาถึงรังของพระองค์ได้ในที่สุดการช่วยพวกเราก็เท่ากับช่วยปกป้องอาณาจักรของท่านด้วยเจ้าพูดมีเหตุผลแต่เราต้องการพิสูจน์ความกล้าหาญและความสามัคคีของพวกเจ้าราชินีผึ้งจึงท้าทายให้เด็กๆผ่านการทดสอบ3 อย่าง 1. ปีนขึ้นไปเก็บน้ำผึ้งจากรังที่สูงที่สุดหาทางออกจากวงกฏขี้ผึ้งและโน้มน้าวให้ผึ้งงาน100 ตัวบินเป็นรูปหัวใจน้อยหนาและเพื่อนๆมองหน้ากันพวกเขารู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่จะช่วยหมู่บ้านได้พวกเรายอมรับคำท้าน้อยนาตอบอย่างมั่นใจแม้ในใจจะหวั่นวิตกก็ตามดีงั้นการทดสอบเริ่มขึ้นทันทีจงพิสูจน์ให้เราเห็นว่าพวกเจ้าคู่ควรกับความช่วยเหลือของเราน้อยนาและผองเพื่อนเตรียมตัวสำหรับการทดสอบครั้งยิ่งใหญ่พวกเขารู้ดีว่าชะตากรรมของหมู่บ้านขึ้นอยู่กับความสำเร็จของพวกเขาในช่วงเช้าในขณะที่น้อยนาและเพื่อนๆเตรียมตัวสำหรับการทดสอบการปีนป่ายขึ้นไปเก็บน้ำผึ้งจากรังที่สูงที่สุดน้อยหน่ามองขึ้นไปอย่างยอดสูงสุดของห้องโถงเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ห้อยอยู่สูงลิบลิ่วเธอหันไปสบตาเพื่อนๆทุกคนพยักหน้าให้กำลังใจกันพวกเขาเริ่มปีนป่ายขึ้นไปตามผนังที่เต็มไปด้วยหลืบและร่องแสนใช้ความคล่องแคล่วนำหน้าไปก่อนคอยช่วยดึงคนอื่นๆขึ้นไปส่วนจิ๋วก็คอยระวังหลังให้ทุกคนส่วนน้อยหนาก็คอยให้กำลังใจและวางแผนเส้นทางการปีนเมื่อถึงจุดสูงสุดน้อยหนาก็ค่อยๆเอื้อมมือไปที่รังผึ้งแต่ทันใดนั้นฝูงผึ้งขนาดใหญ่ก็บินออกมาจากรังพวกมันบินวนรอบตัวเด็กๆส่งเสียงหึ่งๆอย่างไม่พอใจอย่าตกใจจำไว้ว่าฝุ่นวิเศษจะปกป้องเราน้อยหนาตะโกนบอกเพื่อนๆทุกคนพยายามสงบสติอารมณ์จากนั้นน้อยหนาก็ค่อยๆยื่นมือออกไปอีกครั้งคราวนี้ผึ้งไม่ได้โจมตีเธอสามารถเก็บน้ำผึ้งได้สำเร็จการทดสอบครั้งที่2คือการ
หาทางออกจากเขาวงกฏขี้ผึ้งเด็กๆถูกนำตัวไปทางเข้าเขาวงกฏที่สูงเท่าตัวของพวกเขาเราต้องแยกย้ายกันหาทางออกแต่อย่าลืมส่งสัญญาณถ้าใครเจออะไรนะน้อยหนาเสนอให้เพื่อนๆพวกเขาแยกย้ายกันไปเดินผ่านทางเดินที่คดเคี้ยวและบางครั้งก็เป็นทางตันจิ๋วใช้ความจำอันแม่นยำคอยจดจำเส้นทางแสนใช้สัญชาตญาณในการเลือกทางส่วนน้อยหนาพยายามสังเกตรูปแบบของเขาวงกฏหลังจากเวลาผ่านไปที่ดูเหมือนจะนานเป็นชั่วโมงในที่สุดจิ๋วก็พบทางออกเขาส่งเสียงร้องเรียกเพื่อนๆทุกคนซึ่งตอนนั้นเพื่อนๆก็รีบบินออกไปจากเขาวงกฏได้สำเร็จการทดสอบสุดท้ายการโน้มน้าวให้ผึ้งงาน100 ตัวบินเป็นรูปหัวใจดูเหมือนจะยากที่สุดเราต้องคิดให้ดีๆผึ้งชอบอะไรนอกจากดอกไม้และน้ำหวานเสียงเพลงสิตอนอยู่บ้านฉันเห็นผึ้งชอบบินมาตอนแม่ร้องเพลงแสนพูดขึ้นทุกคนเห็นด้วยจากนั้นพวกเขาจึงร่วมกันแต่งเพลงสั้นๆที่บรรยายถึงความงามของดอกไม้และความหวานของน้ำผึ้งเมื่อพร้อมแล้วพวกเขาก็เริ่มร้องเพลงพร้อมกันเสียงเพลงอันไพเราะลอยไปทั่วรังผึ้งทีละน้อยผึ้งงานเริ่มบินมารวมตัวกันน้อยหนาค่อยๆใช้มือวาดรูปหัวใจในอากาศผึ้งงานบินตามการเคลื่อนไหวของเธอจนในที่สุดก็รวมตัวกันเป็นรูปหัวใจขนาดใหญ่กลางอากาศราชินีผึ้งปรบปีกของเธอด้วยความพอใจพวกเจ้าผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้วเราจะช่วยเหลือหมู่บ้านของพวกเจ้าด้วยคำสั่งของราชินีผึ้งผึ้งนับพันบินออกจากรังพร้อมกับขี้ผึ้งและวัสดุอื่นๆพวกมันบินลงไปยังหมู่บ้านที่ถูกน้ำท่วมและเริ่มสร้างเขื่อนขี้ผึ้งขนาดใหญ่น้อยหนาและเพื่อนๆช่วยกันนำทางและให้คำแนะนำทุกคนซึ่งทุกคนก็ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยจนในที่สุดเขื่อนขี้ผึ้งก็สร้างสำเร็จระดับน้ำก็ลดลงชาวบ้านที่หลบอยู่บนกิ่งไม้เริ่มโห่ร้องด้วยความยินดีพวกเขาค่อยๆลงมาจากที่หลบภัยกลับสู่บ้านเรือนที่เพิ่งพ้นจากน้ำท่วมน้อยหนามองดูภาพตรงหน้าด้วยความภาคภูมิใจเธอรู้ว่าแผนการผจญภัยครั้งนี้ไม่เพียงช่วยหมู่บ้านแต่ยังสอนให้เธอและเพื่อนๆรู้ถึงพลังของความกล้าหาญมิตรภาพและการไม่ยอมแพ้ในช่วงเช้าวันต่อมาที่หมู่บ้านใต้รากไม้ใหญ่ที่เพิ่งฟื้นตัวจากน้ำท่วมชาวบ้านพากันซ่อมแซมบ้านเรือนและเก็บกวาดสิ่งของบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวังและพลังแห่งความสามัคคีน้อยหน่าและเพื่อนๆยืนอยู่บนกิ่งไม้สูงมองดูภาพเบื้องล่างด้วยความภาคภูมิใจพวกเขาได้รับการต้อนรับกลับบ้านอย่างวีรบุรุษแต่สำหรับพวกเขาการผจญภัยครั้งนี้ให้บทเรียนที่มีค่ามากกว่าคำยกย่องใดๆฉันไม่เคยคิดว่าพวกเราจะทำได้จิ๋วพูดขึ้นสายตาจับจ้องไปที่เขื่อนขี้ผึ้งขนาดมหึมาเพราะเราร่วมมือร่วมใจกันไงล่ะถ้าเป็นคนเดียวฉันคงไปไม่ถึงหรอกใช่แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าผีเสื้อด้วยนะถ้าไม่ได้มันเราคงไม่รอดมาได้หรอกเรากลับได้ยินคำเรียกผีเสื้อตัวนั้นบินมาเกาะบนไหล่ของน้อยนามันกระพือปีกเบาๆส่งประกายสีทองวูบวาบขณะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็เดินเข้ามาหาพวกเขาสีหน้าเปลี่ยนไปด้วยความภาคภูมิใจพวกหนูทำได้ยอดเยี่ยมมากการกระทำของพวกหนูไม่เพียงช่วยหมู่บ้านของเราแต่ยังสอนให้ทุกคนเห็นว่าแม้คนตัวเล็กๆก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้แล้วต่อจากนี้ล่ะคะถ้าน้ำท่วมอีกเราก็ได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญไงล่ะต่อไปนี้เราจะเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติให้มากขึ้นและที่สำคัญเราได้มิตรภาพใหม่
ที่พร้อมจะช่วยเหลือพวกเรา ผู้ใหญ่บ้านมองไปที่รังผึ้งบนยอดไม้ขนาดใหญ่ จากนั้นเขาก็ประกาศว่าจะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จและขอบคุณราชินีผึ้งในคืนนี้ ทุกคนต่างตื่นเต้นกับงานเลี้ยงที่กำลังจะมาถึง ค่ำคืนนั้นหมู่บ้านก็สว่างไสวด้วยแสงหิ่งห้อยนับพัน ดนตรีบรรเลงคลอเบาๆชาวบ้านและผึ้งต่างก็มาร่วมเฉลิมฉลองด้วยกัน น้อยหน่าและเพื่อนๆนั่งอยู่บนต้นไม้ใหญ่ มองดูภาพตรงหน้าอย่างมีความสุข เธอคิดว่าจะมีการผจญภัยครั้งต่อไปไหม ใครจะไปรู้ล่ะ แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ว่าถ้าเรามีกันและกัน เราก็พร้อมจะรับมือทุกอย่างนั่นแหละ เด็กๆมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เห็นดาวระยิบระยับ พวกเขารู้ว่าโลกนี้ยังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกมากมายรออยู่ และพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับมัน ขณะที่งานเลี้ยงดำเนินไป น้อยหน่าและเพื่อนๆรู้ดีว่าการผจญภัยครั้งนี้อาจจบลงแล้ว แต่มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเติบโต และการเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด